อนตาร์กติกาทวีปที่มีแต่น้ำแข็งเป็นดินแดนที่ยังคงเก็บซ่อนความลับมากมายไว้ใต้ทุ่งน้ำแข็งอันกว้างใหญ่และหนาวเหน็บหนึ่งในพื้นที่ไม่กี่แห่งบนโลกที่ยังไม่มีการสำรวจเท่าไหร่นักคลิปนี้อับดุลไททูบจะพาทุกคนมุ่งสู่ดินแดนอันห่างไกลที่เต็มไปด้วยน้ำแข็งเพื่อสำรวจหาความมหัศจรรย์ของภูมิประเทศที่ไม่เหมือนใครและความลึกลับซับซ้อนที่เกินกว่าใครจะคาดคิดไปติดตามพร้อมๆกันครับ1. เคยเป็นฐานทัพลับของนาซีหนึ่งในเรื่องราวที่ถูกล่ำลือกันเป็นวงกว้างในช่วงสงครามโลกครั้งที่2ก็คือข่าวลือที่ว่านาซีได้จัดตั้งฐานลับในทวีปแอนตาร์กติกาและมีเจ้าหน้าที่ระดับสูงหลบหนีไปยังทวีปที่ห่างไกลและปกคลุมด้วยน้ำแข็งแห่งนี้หลังจากที่เยอรมันพ่ายแพ้ในสงครามมีเบาะแสที่บ่งชี้ว่านาซีอาจเข้าไปสำรวจทุ่งน้ำแข็งแอนตาร์กติกาโดยใช้เรือสำรวจชวาเบิร์นแลนด์มาตั้งแต่ปี 1938 ถึง 1939 และได้พบกับพื้นที่ที่ไม่มีใครอ้างสิทธิ์ในควีนมอตแลนด์ตั้งอยู่ระหว่างเขตที่นอร์เวย์และอังกฤษจับจองเอาไว้มีผู้พบเห็นเรือดำน้ำ2 ลำคือ U530 และ U977 แล่นอยู่ในผิวน้ำที่ท่าเรือในอาร์เจนตินาในปี 1915 ซึ่งเป็นช่วงเวลาเดียวกันกับที่นาซียอมจำนนต่อความพ่ายแพ้ก่อนที่เรือดำน้ำทั้งสองจะถูกระเบิดจนจมลงสู่ก้นมหาสมุทรโดยเครื่องบินทิ้งระเบิด B-24 Liberator ของอังกฤษและไม่มีใครพบซากเรืออีกเลยจนกระทั่งในปี 2018 มีรายงานว่าซากเรือดำน้ำดังกล่าวจมอยู่ที่ก้นทะเลที่ระดับความลึก 123 เมตรแต่ทว่าก็ไม่มีหลักฐานยืนยันว่าเรือดำน้ำเยอรมันกำลังจะมุ่งหน้าไปทวีปแอนตาร์กติกาหรือเป็นส่วนหนึ่งของภารกิจลับแต่อย่างใดการคาดเดาส่วนใหญ่เกิดขึ้นเพราะความลึกลับและความไม่แน่นอนเกี่ยวกับการเคลื่อนไหวของนาซีหลังจากสงครามจึงทำให้เกิดทฤษฎีที่ว่าฝ่ายนาซีอาจขนเสบียงทองคำหรือพวกนาซีระดับสูงซึ่งอาจรวมถึงอดอล์ฟฮิตเลอร์ที่ยังไม่ตายหรืออาจเป็นเพียงเท่ากระดูกหลบหนีไปยังฐานลับในแอนตาร์กติกาในช่วงสุดท้ายของสงครามโดยมีผู้เสนอทฤษฎีว่าฐานทัพลับนาซีถูกสอดแนมและโจมตีโดยหน่วยปฏิบัติการพิเศษทางอวกาศหรือ SAS แห่งกองทัพอังกฤษจนย่อยยับไม่เหลือซากบางก็เชื่อกันว่าฐานทัพลับนาซีอยู่ในถ้ำน้ำแข็งอันกว้างใหญ่ที่อยู่ลึกเข้าไป2 กิโลเมตรอย่างไรก็ตามแม้แนวคิดเรื่องฐานทัพลับนาซีในแอนตาร์กติกาจะน่าสนใจอย่างไม่ต้องสงสัยแต่เนื่องจากไม่มีหลักฐานยืนยันการมีอยู่ของมันที่ชัดเจนจึงทำให้เหมือนเรากำลังฟังนิยายที่เลื่อนลอยและเต็มไปด้วยการคาดเดาแต่ทว่าการไม่มีหลักฐานไม่ได้หมายความว่าสิ่งนั้นไม่มีอยู่จริงบางทีอาจจะมีการปกปิดข้อมูลหรือบางทีฝ่ายนาซีอาจประสบความสำเร็จในการดำเนินการบางอย่างไปแล้วก็เป็นได้ 2. การซ่อนตัวของเอเลี่ยนและพีระมิดนับตั้งแต่ประมาณปี 1950 มีข่าวลือแพร่สะพัดถึงการพบเห็นจานบินของมนุษย์ต่างดาวจำนวนมากในภูมิภาคอันห่างไกลและยากต่อการเข้าถึงพร้อมด้วยกองกำลังทหารขนาดใหญ่ที่ประกอบด้วยเทคโนโลยีขั้นสูงเข้าครอบครองพื้นที่อันกว้างใหญ่ของทวีปแอนตาร์กติกาทำให้เกิดแนวคิดเกี่ยวกับมนุษย์ต่างดาวเกิดขึ้นเป็นระยะที่ส่วนใต้สุดของแผนที่โลกต่อมาในปี 2016 มีการเผยแพร่ภาพถ่ายดาวเทียมที่แสดงให้เห็นยอดเขาที่มีรูปทรงคล้ายพีระมิดแห่งกิซ่าของอียิปต์ตั้งอยู่ในเทือกเขาเอลส์เวิร์ธซึ่งเป็นเทือกเขาที่สูงที่สุดในทวีปแอนตาร์กติกาโดยพื้นที่นี้รู้จักกันในชื่อ Heritage Range เพียงแค่คำว่าพีระมิดก็ดึงดูดความสนใจจากผู้คนได้เป็นทุนเดิมอยู่แล้วและเมื่อพูดถึงพีระมิดแห่งแอนตาร์กติกาก็ยิ่งกระตุ้นให้เกิดการวิพากษ์วิจารณ์อย่างกว้างขวางอย่างไรก็ตามผู้เชี่ยวชาญด้านหินและแร่ธาตุได้ชี้แจงว่าภูเขาที่มีลักษณะคล้ายกับพีระมิดนั้นเป็นผลมาจากการกัดเซาะของน้ำแข็งในช่วงเวลาหลายล้านปีไม่ใช่โครงสร้างที่มนุษย์สร้างขึ้นภูเขาดังกล่าวเรียกว่านูนาทักส์มาจากภาษาอินูอิตซึ่งหมายถึงยอดหินที่โผล่ขึ้นมาจากน้ำแข็งและมีอยู่ทั่วไปในทวีปนี้ตัวอย่างเช่นยอดเขาเดอะพีระมิดซึ่งได้รับการตั้งชื่อโดยคณะสำรวจแอนตาร์กติกาของอังกฤษในปี 1910 ถึง 1913 ซึ่งตั้งอยู่ติดกับทานน้ำแข็งเคทลิสและยอดเขาสูง 2,810 เมตรในเทือกเขาเชอร์ชิลที่เรียกอีกชื่อหนึ่งว่าเมาท์พีระมิด 3. หลุมอุกกาบาตใต้ชั้นน้ำแข็งโดยทั่วไปแล้วแรงโน้มถ่วงจะมีค่าค่อนข้างเสถียรแต่ในบริเวณที่มีหลุมอุกกาบาตจะส่งผลให้เกิดความผิดปกติของแรงโน้มถ่วง
ในช่วงปลายทศวรรษที่ 1950 นักวิจัยได้สังเกตถึงความผิดปกติของแรงโน้มถ่วงบริเวณตอนเหนือของวิกซ์แลนด์ของทวีปแอนตาร์กติกาบ่งชี้ถึงการมีอยู่ของมวลที่มีความเข้มข้นสูงหรืออาจเป็นสัญญาณของหลุมอุกกาบาตที่ซ่อนอยู่ใต้ชั้นน้ำแข็งและอาจเชื่อมโยงกับการสูญพันธุ์ครั้งใหญ่ในช่วงสิ้นสุดยุคเพอร์เมียนซึ่งเป็นเหตุการณ์ที่ทำให้สิ่งมีชีวิตในทะเลและบนบกสูญพันธุ์ไปมากถึง 90% เมื่อ 250 ล้านปีที่แล้วการมีอยู่ของหลุมอุกกาบาตใต้ชั้นน้ำแข็งยังคงเป็นที่ถกเถียงกันอยู่ถึงปัจจุบันโดยนักวิจัยได้ศึกษาและวิเคราะห์จากแบบจำลองทางภูมิศาสตร์อย่างละเอียดและพบหลักฐานมากมายที่ชี้ให้เห็นว่ามีหลุมอุกกาบาตขนาดมหึมาซ่อนตัวอยู่ใต้น้ำแข็งของทวีปแอนตาร์กติกาตะวันออกหลุมอุกกาบาตนี้มีขนาดเส้นผ่าศูนย์กลางราว 500 กิโลเมตรซึ่งใหญ่เป็น 2 เท่าของหลุมอุกกาบาตชิกชูลูปอันโด่งดังที่ฝังอยู่ใต้คาบสมุทรยูคาตันในประเทศเม็กซิโกโดยนักวิทยาศาสตร์เชื่อว่าหลุมอุกกาบาตชิกชูลูปคือสาเหตุที่ทำให้เกิดการสูญพันธุ์ในยุคครีเทเซียสพาลิโอจีนซึ่งทำให้สิ่งมีชีวิตประมาณ 75% รวมถึงไดโนเสาร์สูญพันธุ์ไปเมื่อ 66 ล้านปีที่แล้วเนื่องจากหลุมอุกกาบาตวิกซ์แลนด์ฝังอยู่ใต้ชั้นน้ำแข็งแอนตาร์กติกจึงไม่มีหลักฐานที่ยืนยันการมีอยู่ของมันได้อย่างชัดเจนมีเพียงข้อสันนิษฐานและสัญญาณผิดปกติต่างๆเช่นความผิดปกติของแรงโน้มถ่วงอย่างไรก็ตามหากสมมติฐานของหลุมอุกกาบาตวิกซ์แลนด์ถูกต้องนักวิจัยคาดว่านอกจากมันจะเป็นสาเหตุที่ทำให้เกิดการสูญพันธุ์ครั้งใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์โลกแล้วยังเป็นสาเหตุที่ทำให้เกิดการแยกตัวของทวีปแอนตาร์กติกาและออสเตรเลียซึ่งครั้งหนึ่งเคยเป็นส่วนหนึ่งของมหาทวีปกอนวาน่าเมื่อ 100 ล้านปีก่อนอีกด้วย 4. การหายตัวไปอย่างลึกลับของนักวิทยาศาสตร์มีการหายตัวไปอย่างลึกลับเมื่อวันที่ 8 พฤษภาคม ปี 1965 ของคาร์ล โรเบิร์ต ดิสนักวิทยาศาสตร์ชาวเยอรมันที่ประจำการอยู่ที่สถานีวิจัยเบิร์ดซึ่งตั้งอยู่ทางตะวันตกของทวีปแอนตาร์กติกาการหายสาบสูญไปของเขายังคงเป็นปริศนาและเต็มไปด้วยเรื่องราวน่าสงสัยหลายประการในวันนั้นเขาออกจากอาคารเพื่อเดินทางกลับไปยังสถานีหลักซึ่งอยู่ห่างออกไป 2.1 กิโลเมตรแต่เมื่อเวลาผ่านไปเขาก็มาไม่ถึงสถานีเมื่อเห็นว่าผิดสังเกตจึงมีการออกตามหาและพบรอยเท้าของเขาอยู่บนหิมะแต่ด้วยความที่ทีมค้นหาต้องกลับไปเติมน้ำมันก่อนทำให้เมื่อกลับมาอีกครั้งรอยเท้าที่ดูจะเป็นโอกาสเดียวในการตามหาตัวดิสก็ถูกหิมะพัดกลบซ่อนและไม่สามารถติดตามได้อีกแม้จะลองค้นหาอย่างต่อเนื่องด้วยวิธีอื่นรวมถึงการจุดพลุและเปิดสัญญาณไฟทุกๆ30นาทีแต่ด้วยสภาพอากาศที่ย่ำแย่ทำให้แสงไฟมองเห็นได้ไม่ชัดเจนมีการค้นหาทางอากาศด้วยเฮลิคอปเตอร์โดรนและดาวเทียมแต่ก็ไม่พบร่องรอยของดิสในระหว่างที่เขาหายตัวไปอุณหภูมิได้ลดลงถึง-62 องศาเซลเซียสทำให้การค้นหาต้องถูกยกเลิกหลังจากตามหาด้วยความยากลำบากมาอย่างต่อเนื่องราว1อาทิตย์จึงสันนิษฐานกันว่าคาร์ล โรเบิร์ต ดิสน่าจะเสียชีวิตแล้วจากสภาพอากาศที่โหดร้ายพิธีรำลึกถูกจัดขึ้นในทวีปแอนตาร์กติกาและเมืองมอนโรรัฐวิสคอนซินซึ่งเป็นบ้านเกิดของดิสที่หายสาบสูญไปด้วยวัยเพียง26ปีเท่านั้นเพื่อนร่วมงานของดิสเปิดเผยว่าเขาเชี่ยวชาญเส้นทางในบริเวณนี้เป็นอย่างดีรอยเท้าที่พบก่อนที่จะหายไปนั้นแสดงให้เห็นว่าเขาเดินด้วยความมั่นใจไม่มีการลังเลหรือสับสนในเส้นทางเลยนั่นยิ่งทำให้การหายตัวไปของเขาน่าสงสัยมากขึ้นการหายตัวไปของดิสได้ก่อให้เกิดทฤษฎีสมคบคิดมากมายเกี่ยวกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในวันนั้นเช่นหลายคนเชื่อว่าสภาพอากาศที่มืดและมีพายุหิมะอาจทำให้เขาหลงออกนอกเส้นทางเชือกที่ใช้ในการนำทางนอกจากนี้ยังมีทฤษฎีที่ว่าเขาอาจถูกมนุษย์ต่างดาวหรือกลุ่มนาซีจากฐานลับใต้ชั้นน้ำแข็งลักพาตัวไปหรืออาจประสบอุบัติเหตุตกลงไปในรอยแยกของชั้นน้ำแข็งที่ไม่สามารถขอความช่วยเหลือได้การหายตัวไปอย่างลึกลับของนักวิทยาศาสตร์ผู้นี้ส่งผลกระทบให้เกิดการเปลี่ยนแปลงตามมาทั้งมาตรการรักษาความปลอดภัยของนักวิจัยที่ปฏิบัติงานอยู่ในสถานที่อันห่างไกลและมีสภาพอากาศที่โหดร้ายและหันมาให้ความสำคัญเรื่องสุขภาพจิตของนักวิจัยที่ทำงานในสภาพแวดล้อมที่ท้าทายเช่นนี้แม้เวลาจะผ่านไปหลาย10ปีนับตั้งแต่คราวโรเบิร์ต ดิสหายตัวไปอย่างลึกลับในแอนตาร์กติกาแต่ครอบครัวและผู้ที่รักเขายังคงหวังว่าเขาอาจจะยังมีชีวิตรอดอยู่ที่ไหนสักแห่งและกำลังรอความช่วยเหลือแม้จะด้วยความหวังที่ริบหรี่ก็ตาม